สาวแม่ห้างนางไม้ลูกพี่ส่งกะใส่เขินบักสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดก็บุญได้สวดทรงองค์เอวเบยอลังงานสร้างทัดอีลีสนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้สิได้บายสี